คราวนี้นี่คือท่วมหนักที่สุดนะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพที่อยู่ในบริเวณนิคมอุตสาหกรรมบางพลีแล้วก็ในภายในเคหะเมืองใหม่บางพลีนะคะอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะบางจุดเนี่ยมีน้ำท่วมสูงเป็นเมตรเลยนะคะทำให้รถยนต์ที่จอดอยู่ข้างทางเนี่ยถูกน้ำท่วมเสียหายโดยเฉพาะรถยนต์ที่จอดอยู่ตามซอยต่างๆในการเคหะเมืองใหม่บางพลีน้ำท่วมสูงเป็นครึ่งคันนะคุณผู้ชมในบางจุดนะคะชาวบ้านบางคนบอกว่าเขาอาศัยอยู่ที่เคหะเมืองใหม่บางพลีมา20กว่าปีนะไม่เคยเจอน้ำท่วมขนาดนี้มาก่อนฝนตกหนักขนาดไหนก็ตามนะคะปรากฏว่าพอไปตรวจสอบดูนักข่าวลงพื้นที่นะคุณผู้ชมมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำบางจุดแต่ว่ายังไม่สามารถระบายน้ำออกจากการเคหะเมืองใหม่บางพลีได้ทันเพราะว่าส่วนใหญ่